หลังจากพายุเข้านะครับพายุคันเมกีที่พัดผ่านเข้ามาในไทยนะครับเก็บหมามุ้ยอินเดียไม่ทันนะครับแห้งหมดแล้วนะครับที่เฟสที่1นะครับคาดว่าน่าจะเก็บอีกสัก 2-3 วันให้แดดโปร่งนะครับให้มีแดดนะครับก็จะสามารถเก็บได้นะครับแต่ก็ไม่เสียหายมากนะครับเราก็จะนำมาตากอีก 3-4 แดดนะครับเต็มติดตามต่อไปนะครับคลิปหน้านะครับการตาก